เมื่อผู้เรียนพบกับปัญหาการไม่เข้าใจคำศัพท์สับสนกับศัพท์ทางวิชาการที่ตนเองไม่คุ้นเคยและถ้าหากเราอ่านข้ามคำศัพท์นั้นอาจทำให้เราไม่เข้าใจเนื้อหาที่อ่านหรืออาจจะขาดบางส่วนที่สำคัญของเนื้อหาไปแล้วจะแก้ปัญหานี้ด้วยวิธีใดดีคะผู้เรียนบางคนคงจะเปิด Dictionary เปิดหน้าพิธานศัพท์หรือ Glossary และถ้ายังไม่สามารถเปิดพจนานุกรมได้หรือถามใครได้สิ่งที่เราควรต้องทำก็คือหา context clue กันค่ะ context clues คือคำหรือประโยคที่ผู้เขียนใช้เป็นตัวใบ้เพื่อช่วยผู้อ่านให้เข้าใจความหมายของคำหรือวลีใหม่ที่ผู้อ่านไม่คุ้นเคยหรืออาจไม่รู้จักเลยค่ะแล้วเราจะหาคำหรือประโยคใบ้เหล่านั้นได้อย่างไรกันคะเรามาเริ่มหา context clues กันเลยดีกว่าค่ะ context clues แบบที่1มักมีเครื่องหมายวรรคตอนปรากฏอยู่เพื่อใช้เป็นตัวใบ้เช่นเครื่องหมายจุลภาคเครื่องหมายยัตติภาคเครื่องหมายวงเล็บเครื่องหมายปีกกาและเครื่องหมายคำพูดที่จะมาข้างหน้าหรือหลังคำศัพท์ที่ยากนั้นตัวอย่างประโยคนะคะ Enology The study of wine has become one of the most popular courses among students this semester เราไม่ทราบความหมายของคำว่า enology แต่เราเห็นเครื่องหมายจุลภาคหรือคอมมานั้นขั้นหน้าและหลัง the study of wine ทำให้เราพอเข้าใจได้ว่า enology น่าจะมีความหมายว่าการศึกษาหรือศาสตร์ที่เกี่ยวกับไวน์ค่ะ context clue แบบที่2มักแปลหรือสื่อความหมายของคำศัพท์ยากให้เลยด้วยคำเช่น is defined as means refer to that is ตัวอย่างเช่น hypothermia refer to a medical condition in which a body temperature is much lower than normal 95 degrees Fahrenheit or 35 degrees Celsius ถ้าหากเราไม่ทราบความหมายของคำว่า hypothermia เราควรสังเกตเห็นคำใบ้ refer to ทำให้ทราบว่าวลีข้างหลังที่ตามมานั้นจะสื่อความหมายของคำนี้ว่าคืออาการทางการแพทย์ที่ร่างกายของมนุษย์ลดลงต่ำกว่าปกติค่ะ context clue แบบที่3เราสามารถหาตัวใบ้ได้จากการยกตัวอย่างของผู้เขียนซึ่งมักตามด้วยคำว่า for example for instance to illustrate like such as และ including ตัวอย่างเช่น being a world famous celebrity she enjoys la dolce vita for instance she leads a life of pleasure loves simple luxury and have no worries nor no rush in life เราอาจไม่เคยเห็นคำว่า la dolce vita แต่พอเราเห็นคำใบ้ for instance เราจึงสามารถเดาได้ว่า la dolce vita น่าจะมีความหมายว่าการใช้ชีวิตอันแสนหวานมีแต่ความสุขชอบความหรูหราการใช้ชีวิตแบบไร้กังวลและไม่เร่งรีบ context clue แบบที่4สังเกตคำเหมือนหรือ synonym ที่ตามมารอบๆคำศัพท์หรือประโยคนั้นตัวอย่างเช่น The man gave me a menacing smile which looked more threatening than friendly เราอาจไม่ทราบความหมายของคำว่า menacing แต่เมื่ออ่านต่อมาเราจะพบคำอธิบายถึง menacing ว่า threatening ที่มีความหมายว่าน่าสะพรึงกลัวค่ะ context clue แบบที่5ให้สังเกตคำที่มีความหมายตรงกันข้ามโดยตัวใบ้ที่ใช้ในการสังเกตก็คือ although but however on the other hand on the contrary whereas และ unlike ตัวอย่างเช่น unlike the mellifluous music of the last performance the new band on stage performed such an unpleasant and irritable songs เราอยากทราบว่า mellifluous แปลว่าอะไรเรามีแต่ตัวใบ้ unlike ดังนั้นเราควรตามหา antonym ของคำศัพท์นี้ไม่เหมือนกับวงที่แล้ววงใหม่ที่ขึ้นมาเล่นดนตรีก็เล่นดนตรีได้ไม่น่าฟังออกจะน่ารำคาญดังนั้นวลีนี้น่าจะสื่อความหมายที่ตรงกันข้ามกับ mellifluous ถูกต้องแล้วค่ะ mellifluous แปลว่าน่าไพเราะและน่าฟังค่ะ
Context Clues แบบที่ 6 ผู้อ่านยังสามารถนำประสบการณ์ของตนที่เกี่ยวข้องกับบริบทที่อ่านมาช่วยประกอบการแปลยกตัวอย่างเช่น They use laissez-faire approach when it comes to bringing up children. Their children have freedom to think and act as they please. ผู้อ่านอาจต้องประเมินภาพแนวทางการเลี้ยงลูกหลายๆรูปแบบที่ตนรู้จักและศึกษามาส่วนรูปแบบ laissez-faire approach นั้นเมื่อดูจากบริบทโดยรอบบวกกับประสบการณ์ส่วนตัวแล้วน่าจะหมายถึงการเลี้ยงลูกแบบให้เสรีภาพในการคิดและเคารพในการตัดสินใจของเด็กถูกต้องเลยค่ะประโยคหลังก็ช่วยเราได้มากนะคะ Context Clue แบบที่ 7 ผู้อ่านนำความรู้ในการวิเคราะห์รากคำศัพท์และการวิเคราะห์โครงสร้างประโยคมาช่วยในการตีความหมายเช่น Infanticide is an unacceptable practice in some culture which hopefully will soon fade away เมื่อผู้อ่านมีความรู้เรื่องรากคำศัพท์เช่น infant หมายถึงทารก ecide หมายถึงการฆ่า infanticide ก็น่าจะมีความหมายว่าการฆ่าทารกในประโยคนี้นะคะและ Context Clue แบบที่ 8 คือการเดาอย่างชาญฉลาดการคิดวิเคราะห์โดยใช้หลักการเหตุผลที่เรียนมาทั้งหมดแล้วลองแทนที่คำศัพท์ด้วยคำที่น่าจะมีความหมายใกล้เคียงที่สุดกับสิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อเช่น Growing up in an impecunious household, he has no trouble to survive when the company laid off half of its workers, including him. Living on unstable daily wages, he just needs to make ends meet. จากการอ่านประโยคที่อยู่รอบคำว่า impecuniousทำให้เราทราบว่าคำนี้น่าจะมีความหมายลบเพราะวลีที่ตามมาเขาโดนออกจากงานเขาต้องใช้เงินให้เพียงพอในแต่ละเดือนเขาต้องอยู่ให้ได้จากเงินว่าจ้างรายวันที่ไม่แน่นอนแต่เขาไม่มีปัญหาในการปรับตัวเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆเหล่านั้นดังนั้นการเติบโตในครอบครัวที่มีรายได้น้อยหรือมีฐานะที่ยากจนน่าจะมีความหมายที่ใกล้เคียงกับคำศัพท์ impecunious มากที่สุดเมื่อเราเปิดเช็คใน Dictionary เราจะพบว่าคำศัพท์นี้มีความหมายว่า impecunious having little or no money หรือ synonym poor penniless ซึ่งล้วนแล้วแปลว่ายากจนขัดสนแทบจะไม่มีเงินเลยค่ะการหา context clue ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ดีผู้อ่านควรจะมีพจนานุกรมและตำราคำศัพท์เฉพาะด้านประกอบการแปลด้วยนะคะ